มาแล้วนะคะลูกเนื้อหาสุดท้ายนะคะลูกจบบทในเนื้อหาของภาษาพาทีบทที่9และทักษะภาษาบทที่9เนื้อหานี้จะเป็นเนื้อหาสุดท้ายอธิบายเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับการเขียนจดหมายนะคะลูกเราจะมาดูว่าการเขียนจดหมายที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะลูกเป็นการเขียนจดหมายเพื่อบอกกล่าวเรื่องราวนะคะลูกถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งใช่ไหมคะลูกย่อมจะใช้ภาษาที่แตกต่างกันใช้ภาษาที่สุภาพเราส่งถึงเพื่อนเราจะมีการเขียนคำขึ้นต้นว่าอย่างไร เราส่งถึงคนที่มีอายุมากกว่า หรือส่งถึงคุณครู พ่อแม่ปู่ย่าตายายควรจะมีการเขียนคำขึ้นต้นว่าอย่างไร เขียนจดหมายลาคุณครูควรจะมีการเขียนคำขึ้นต้นว่าอย่างไรนะคะลูกเขียนด้วยลายมือที่อ่านง่ายสะอาดและจ่าหน้าซองให้ถูกต้องนะคะลูกถ้าไม่ส่งทางไปรษณีย์ยื่นให้คุณครูหรือฝากเพื่อนมาก็ไม่จำเป็นจะต้องติดดวงตราไปรษณีย์แต่ถ้าจะต้องส่งทางไปรษณีย์เราก็จะต้องมีการติดดวงตราไปรษณีย์ให้เรียบร้อยนะคะคือวิธีการเขียนจดหมายเพื่อเป็นการอธิบายเพิ่มเติมความรู้และจดหมายที่นักเรียนควรจะรู้จักจะมีอยู่2ชนิดคือ1การเขียนจดหมายส่วนตัวในที่นี้นักเรียนเขียนถึงใครได้บ้างพ่อแม่ปู่ย่าตายายส่งถึงเพื่อนๆก็ได้นะคะลูกเราจะเรียกว่าจดหมายส่วนตัวและการเขียนจดหมายที่นักเรียนควรจะรู้จักชนิดที่2คือการเขียนจดหมายกิจธุระเราเคยเรียนรู้หรือเคยเขียนมาชั้นประถมศึกษาปีที่3แล้วจดหมายกิจธุระนะคะลูกเขียนถึงใครได้บ้างเขียนถึงคุณครูเพื่อลาป่วยหรือลากิจวันนี้หนูไม่สบายเพราะอะไรขออนุญาตหยุดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่เท่าไหร่เป็นเวลาเท่าไหร่เพื่อเป็นการอธิบายเพิ่มเติมความรู้อาจจะไม่มีในเนื้อหาสอบนะคะลูกหรืออาจจะมีบ้างนะคะในเนื้อหาของชั้นประถมศึกษาปีที่4แต่ข้อสอบซาเลเซียนไม่ได้นำในเนื้อหาของการเขียนจดหมายมาออกนะคะเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ในสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาเดี๋ยวเราจะชมหรือรับฟังจากสื่อวิดีโอไปพร้อมกันนะคะลูกเดี๋ยวขออนุญาตแชร์วิดีโอสักครู่นะคะให้กับน้องๆทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับการเขียนจดหมายเป็นการสื่อสารวิธีหนึ่งจดหมายที่เขียนถึงบุคคลต่างๆย่อมใช้ภาษาที่แตกต่างกันและใช้ภาษาสุภาพเขียนด้วยลายมือที่อ่านง่ายสะอาดเรียบร้อยจ่าหน้าซองให้ถูกต้องชัดเจนถ้าส่งทางไปรษณีย์จำเป็นต้องปิดดวงตราไปรษณียากรให้ครบตามราคาที่กำหนดจดหมายที่น้องๆควรรู้จักได้แก่ 1. จดหมายส่วนตัวนักเรียนเขียนถึงพ่อแม่เพื่อนหรือญาติพี่น้อง 2. จดหมายกิจธุระนักเรียนเขียนถึงครูเพื่อลาป่วยหรือลากิจเรามาดูการเขียนจดหมายส่วนตัวและจดหมายกิจธุระเพื่อเพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้นกันนะครับเริ่มจากการเขียนจดหมายลาครูคือการเขียนถึงครูเพื่อบอกว่าตนไม่สามารถมาเรียนได้จำเป็นต้องหยุดเรียนอาจเนื่องมาจากกิจธุระจำเป็นหรือเจ็บไข้ได้ป่วยการเขียนจดหมายลาครูต้องใช้ภาษาที่สุภาพและเขียนสั้นๆใช้กระดาษเขียนจดหมายสีขาวหรือกระดาษสมุดและต้องมีความเรียบร้อยไม่ฉีกขาดหรือยับยุยี่ลายมือต้องสวยงามไม่มีรอยขูดลบหรือสกปรกและต้องเขียนให้อ่านออกการเขียนจดหมายลาครูมีรูปแบบการเขียนจดหมายดังนี้แบ่งกึ่งกลางหน้ากระดาษเขียนที่อยู่ให้เขียนระหว่างกึ่งกลางของกระดาษด้านขวามือโดยเขียนบ้านเลขที่อยู่ของนักเรียนตำบลอำเภอหรือเขตและจังหวัดคำว่าเขตใช้เฉพาะกรุงเทพมหานครครับวันเดือนปีให้เขียนกึ่งกลางหน้ากระดาษโดยเขียนวันเดือนปีที่เขียนจดหมายคำขึ้นต้นให้เว้นเส้นขั้นหน้ากระดาษ1 นิ้วครึ่งเนื้อหาให้เขียนกึ่งกลางระหว่างคำขึ้นต้นและวันที่โดยเขียนบอกสาเหตุการลาและบอกระยะเวลาการลาคำลงท้ายให้เขียนตรงกับวันที่เป็นการบอกกล่าวแสดงความเคารพเขียนว่าโดยความเคารพอย่างสูงหรือด้วยความเคารพอย่างสูงลงชื่อให้เขียนกึ่งกลางของคำลงท้ายเขียนด้วยลายมือตัวบรรจงชัดเจนคำรับรองของผู้ปกครองให้เขียนตรงกับคำขึ้นต้นเมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองลงชื่อกำกับเป็นการรับรองว่า
นักเรียนมีธุระจริงหรือเจ็บไข้ได้ป่วยจริงเป็นยังไงบ้างครับน้องๆเราได้เรียนรู้หลักการเขียนจดหมายลาครูกันไปแล้วต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนจดหมายลาครูแบบของจริงกันนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยครับตัวอย่างจดหมายลาครูเริ่มจากที่อยู่19หมู่2ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิรหัสไปรษณีย์36000วันที่7มกราคม2555คำขึ้นต้นเรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่4ที่เคารพเนื้อความเนื่องด้วยกระผมป่วยมีอาการปวดท้องและท้องเสียไม่สามารถมาเรียนได้ตามปกติกระผมจึงขอหยุดพักการเรียนเป็นเวลา2 วันตั้งแต่วันที่7ถึง8มกราคม2555เมื่อกระผมหายดีแล้วจะมาเรียนตามปกติจึงเรียนมาเพื่อทราบคำลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูงลงชื่อผู้เขียนเด็กชายสมรักใจดีคำรับรองของผู้ปกครองขอรับรองว่าเป็นความจริงผู้ปกครองลงชื่อกำกับสมศักดิ์ใจดีน้องๆครับต่อไปเรามาดูตัวอย่างซองใส่จดหมายลาครูพร้อมๆกันนะครับการจ่าหน้าซองจดหมายลาครูไม่มีอะไรมากนะครับเพียงแค่ใช้คำภาษาเขียนอย่างเหมาะสมเช่นเรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่4เพียงเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับน้องๆครับเมื่อน้องๆได้เรียนรู้เรื่องการเขียนจดหมายลาครูกันไปแล้วต่อไปเรามาเรียนรู้การเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ไปพร้อมๆกันเลยครับการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่คือการเขียนจดหมายเป็นการเขียนเพื่อการสื่อสารอาจเขียนถึงผู้ใหญ่เพื่อนครูเพื่อแจ้งเรื่องราวอย่างใดอย่างหนึ่งให้ทราบการเขียนจดหมายถึงบุคคลต่างๆย่อมใช้ภาษาแตกต่างกันออกไปการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ต้องใช้ภาษาสุภาพและแสดงความเคารพญาติผู้ใหญ่ได้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเป็นต้นต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำขึ้นต้นและคำลงท้ายในการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันนะครับพ่อแม่คำขึ้นต้นถ้าเป็นพ่อกราบเท้าคุณพ่อที่เคารพถ้าเป็นแม่กราบเท้าคุณแม่ที่เคารพคำลงท้ายสำหรับพ่อและแม่ควรใช้คำว่าด้วยความเคารพอย่างสูงปู่ย่าตายายคำขึ้นต้นถ้าเป็นปู่กราบเท้าคุณปู่ที่เคารพถ้าเป็นย่ากราบเท้าคุณย่าที่เคารพถ้าเป็นตากราบเท้าคุณตาที่เคารพถ้าเป็นยายกราบเท้าคุณยายที่เคารพคำลงท้ายสำหรับปู่ย่าตาและยายควรใช้คำว่าด้วยความเคารพอย่างสูงน้องๆครับต่อไปเรามาดูรูปแบบการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันนะครับที่อยู่วันที่คำขึ้นต้นใจความคำลงท้ายเป็นยังไงบ้างครับน้องๆเราได้เรียนรู้หลักการการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันไปแล้วต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่แบบของจริงกันนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยครับที่อยู่57/7ถนนช้างม้อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่50300วันที่20มกราคม2555คำขึ้นต้นกราบเท้าคุณป้าที่เคารพใจความเมื่อเดือนที่แล้วผมไปเยี่ยมคุณตาที่บ้านคุณตาบ่นคิดถึงคุณป้าผมจึงเขียนจดหมายมาเรียนให้คุณป้าทราบเพื่อคุณป้าจะได้หาเวลาว่างไปเยี่ยมคุณตาบ้างขณะนี้ผมเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4ผมยังจำคำสอนของคุณป้าได้เสมอว่าความเพียรอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นผมจึงพยายามเรียนหนังสือเพื่อให้ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนเต็มผมดีใจมากคุณครูชมผมว่าตั้งใจเรียนและขยันทำการบ้านเสมอผมยังจำคำของคุณป้าได้ดีว่าการทำการบ้านเป็นการทบทวนบทเรียนที่ดีผมจึงปฏิบัติตามทำให้ผมเรียนคณิตศาสตร์ดีขึ้นผมขอรายงานผลการเรียนให้คุณป้าทราบเพียงเท่านี้ผมขอจบจดหมายไว้เพียงแค่นี้หวังว่าคุณป้าคงสบายดีส่วนคุณแม่คุณพ่อและผมสบายดีคำลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูงเด็กชายวิชาการอยากขยันเรียน
น้องๆครับต่อไปเรามาดูตัวอย่างซองใส่จดหมายถึงญาติผู้ใหญ่พร้อมๆกันนะครับการจ่าหน้าซองจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่เราจะต้องเขียนชื่อและที่อยู่ผู้ฝากและก็เขียนชื่อและที่อยู่ผู้รับสุดท้ายคือติดตราไปรษณียากรครับ อันนี้ก็จะเป็นสื่อวิดีโอนะคะลูกเกี่ยวกับอธิบายเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับวิธีการเขียนจดหมายนะคะเพื่อเป็นการฝึกให้เด็กๆนะคะลูกได้เรียนรู้หรือได้ให้เด็กๆได้รู้จักว่าเด็กๆจะต้องรู้วิธีการเขียนจดหมายอยู่2รูปแบบนะคะลูกหนึ่งคือการเขียนจดหมายส่วนตัวจดหมายส่วนตัวนะคะลูกจะส่งได้ถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่นะคะลูกหรือญาติที่เรานับถือเราจะเรียกว่าจดหมายส่วนตัวชนิดที่2ที่เด็กๆจะต้องรู้จักนะคะก็คือจดหมายกิจธุระจดหมายกิจธุระนะคะลูกนักเรียนส่งถึงใครได้บ้างนะคะลูกส่งถึงคุณครูเพื่อที่จะลากิจหรือลาป่วยนั่นเองนะคะลูกเด็กๆเคยเขียนจดหมายลาป่วยมาแล้วใช่ไหมคะลูกเพื่อเป็นการเขียนเพื่อติดต่อส่งข่าวคราวนะคะลูกบอกเล่าเรื่องราวต่างๆถามสารทุกข์สุขดิบนะคะลูกเป็นการเขียนถึงบุคคลต่างๆย่อมจะใช้ภาษาที่แตกต่างกันถ้าส่งถึงญาติผู้ใหญ่ภาษาก็จะแตกต่างกันออกไปส่งถึงเพื่อนๆภาษาที่ใช้ก็จะแตกต่างกันใช่ไหมคะลูกใช้ภาษาที่สุภาพเรียบร้อยนะคะลูกจ่าหน้าซองให้ถูกต้องชัดเจนและถ้าจะส่งทางไปรษณีย์จำเป็นต้องปิดดวงตราไปรษณียากรให้ครบถ้าไม่ส่งทางไปรษณีย์ฝากเพื่อนๆมาลาคุณครูก็ไม่จำเป็นต้องติดดวงตราไปรษณียากรโอเคไหมคะวิธีการเรียนรู้หรือการเขียนจดหมายเพิ่มเติมอาจจะไม่มีในข้อสอบซาเลเซียนนะคะลูกเพื่อเป็นการอธิบายเพิ่มเติมความรู้ในเนื้อหาของป .4 ที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้นะคะ จดหมายที่เด็กๆต้องรู้จักนะคะลูกจะมี2รูปแบบนะคะลูกที่คุณครูอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้คือจดหมายส่วนตัวและจดหมายกิจธุระนะคะลูกเราจะมาดูรูปแบบของการเขียนจดหมายนะคะลูกจะต้องมีชื่อที่อยู่ของผู้เขียนนะคะลูกระบุให้ถูกต้องวันที่คำขึ้นต้นข้อความที่จะเขียนนะคะลูกและคำลงท้ายชื่อผู้เขียนระบุให้ถูกต้องชัดเจนนั่นเองนะคะลูกเป็นรูปแบบของการเขียนจดหมายต่อไปเรามาดูรูปแบบของการเขียนจดหมายลาป่วยหรือการเขียนจดหมายกิจธุระเด็กๆเคยเขียนมาแล้วตอนชั้นประถมศึกษาปีที่3ใช่ไหมคะลูกมุมขวาสุดนะคะลูกจะเป็นที่อยู่ของผู้เขียนนะคะลูกระบุให้ถูกต้องชัดเจนว่าที่อยู่ที่ไหนนะคะลูกกึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะลูกจะเป็นวันที่เขียน7 มกราคม 2555 ไม่ควรจะใช้อักษรย่อนะคะลูกควรจะใส่ชื่อเดือนที่เป็นเดือนเต็มนั่นเองนะคะหลังจากนั้นเว้น1 บรรทัดค่ะลูกเขียนคำขึ้นต้นคำขึ้นต้นเราส่งถึงคุณครูนะคะลูกที่เวลาที่เราจะลาป่วยใช่ไหมคะลูกเรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่4ที่เคารพหลังจากนั้นเวลาที่เราจะเขียนเนื้อความเราควรมีการเขียนย่อหน้าเราเรียนรู้วิธีการเขียนย่อหน้าที่ดีมาแล้วใช่ไหมคะลูกเนื่องด้วย กับผมป่วยมีอาการปวดท้องเสียไม่สามารถมาเรียนได้นะคะลูกจึงขออนุญาตพักการเรียนเป็นเวลา2 วันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่เท่าไหร่ก็ระบุให้ชัดเจนนะคะลูกเมื่อกระผมหายดีแล้วผมจะมาเรียนตามปกตินะคะลูกเป็นรูปแบบของการเขียนจดหมายกิจธุระหรือการเขียนจดหมายลาป่วยนั่นเองอาจจะไม่ใช่ลาป่วยหรือลากิจไปทำธุระที่บ้านก็กับผู้ปกครองก็ได้เหมือนกันจึงเรียนมาเพื่อทราบเวลาเขียนคำลงท้ายเราจะส่งถึงคุณครูด้วยความเคารพอย่างสูงเด็กชายสมรักใจดีเราเป็นผู้เขียนแล้วก็ระบุชื่อของตนเองให้ถูกต้องวิธีการรับรองว่าเป็นความจริงอาจจะลงชื่อผู้ปกครองกำกับเอาไว้ว่าไม่สบายจริงๆหรือไปทำธุระต่างจังหวัดกับครอบครัวจริงๆใช่ไหมคะลูกให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเขียนจดหมายเพราะปัจจุบันนี้การเขียนจดหมายไม่ค่อยจะนิยมใช่ไหมคะลูกแต่ให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าสมัยก่อนสมัยปู่ย่าตายายยังไม่มีเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้ามากมายเหมือนในปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะลูกการจะติดต่อสื่อสารไปทำงานต่างจังหวัดก็จะส่งจดหมายมาถึงที่บ้านว่าทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่ใช้ชีวิตการเป็นอยู่อย่างไรหรือส่งจดหมายมาเพื่อถามไถ่ทางบ้านว่ากินอยู่อย่างไรสบายดีไหมนั่นเองนะคะแต่ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมีความเจริญก้าวหน้าใช่ไหมคะลูกกริ้งโทรศัพท์มาลาป่วยลากิจใช่ไหมคะลูกหรืออาจจะเป็นส่งทางข้อความต่างๆใช่ไหมคะแต่
เราก็ยังคงการเขียนจดหมายอยู่หรือเรียนรู้การเขียนจดหมาย เพื่อให้เด็กๆทราบวิธีการเขียนจดหมายที่ถูกต้องนั่นเองตัวอย่างถัดไปนะคะลูกจะเป็นการเขียนจดหมายส่วนตัวในที่นี้เราสามารถส่งถึงญาติผู้ใหญ่ส่งถึงเพื่อนๆก็ได้นะคะลูกเขียนชื่อที่อยู่ของผู้เขียนให้เรียบร้อยระบุวันที่เขียนนะคะลูกคำขึ้นต้นเวลาที่เราจะเขียนถึงคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่ากราบเท้าคุณปู่ที่เคารพย่อหน้าถัดไปแล้วก็สามารถถามไถ่หรือเขียนถึงคุณปู่คุณย่าว่าสบายดีไหมอยู่ต่างจังหวัดเป็นอย่างไรผมอยู่ที่บ้านเนี่ยตั้งใจเรียนหนังสือตั้งใจเรียนออนไลน์มากเลยนะคะลูกผมรู้สึกเหงามากเลย อยากจะไปอยู่กับคุณปู่คุณย่าอยากจะเปิดเรียนผมคิดว่าผมใช้ชีวิตกับการเรียนออนไลน์เทอมนี้เป็นอย่างไรเราก็สามารถบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้คุณปู่คุณย่าหรือคุณพ่อคุณแม่ได้รับทราบนะคะลูกวิธีการเขียนจดหมายส่วนตัวนั่นเองหลังจากนั้นวิธีการเขียนคำลงท้ายเวลาที่เราส่งถึงคุณปู่คุณย่าคำลงท้ายของเรานะคะลูกด้วยความเคารพอย่างสูงระบุชื่อเราเป็นผู้เขียนนะคะลูกใส่ชื่อจริงของเราก็ได้นะคะเรามาดูวิธีการเขียนหรือวิธีการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายของการเขียนจดหมายเวลาที่จะส่งจดหมายหาญาติผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายต่างๆคำขึ้นต้นเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะที่เราดูจากสื่อวิดีโอกราบเท้าคุณพ่อที่เคารพกราบเท้าคุณปู่ที่เคารพเวลาเขียนคำขึ้นต้นคำลงท้ายค่ะด้วยความเคารพอย่างสูงเป็นการเขียนจดหมายส่วนตัวแต่ถ้าส่งถึงคุณครูคำขึ้นต้นเรียนคุณครูชั้นประถมศึกษาปีที่4ที่เคารพชั้นประถมศึกษาปีที่4ทับอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะคะแต่ถ้าคุณครูสอนหลายห้องเราอาจจะไม่ใส่ทับก็ได้ใช่ไหมคะเราอาจจะเรียนคุณครูประจำวิชาก็ได้หรือประจำชั้นก็ได้เวลาเขียนคำลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูงเป็นวิธีการเขียนคำขึ้นต้นและคำลงท้ายจะส่งจดหมายหาเพื่อนๆค่ะก็ในทักษะภาษาของเราวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะนะคะปริ้นหรือให้นักเรียนปริ้นติดลงในสมุดเพื่อดูเป็นแนวทางนะคะลูกไม่ต้องเขียนแต่เด็กๆสามารถปริ้นติดในสมุดได้เลยเป็นการเขียนจดหมายถึงเพื่อนสนิทนะคะลูกคำขึ้นต้นถึงฟ้าใสเพื่อนรักจุดๆก็คือเว้นเอาไว้ให้เขียนชื่อเพื่อนถึงออโต้เพื่อนรักถึงโอคิมเพื่อนรักถึงฟ้าใสเพื่อนรักถึงพอเพียงเพื่อนรักเราก็จะเขียนชื่อเพื่อนนะคะลูกคำลงท้ายรักและคิดถึงแล้วก็ใส่ชื่อเราเป็นคนเขียนกับเพื่อนโอเคไหมคะเป็นวิธีการเขียนจดหมายนั่นเองนะคะต่อไปเด็กๆนำทักษะภาษาขึ้นมาค่ะลูกเปิดทักษะภาษาหน้าที่95ค่ะลูก95เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตแชร์สไลด์สักครู่นะคะลูกการเขียนจดหมายอาจจะไม่ได้นำไปออกข้อสอบซาเลเซียนนะลูกแต่จะให้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้ในเนื้อหาของชั้นประถมศึกษาปีที่4ที่ต่อเนื่องกัน3 4 5 6ก็อาจจะได้เรียนในเนื้อหาของการเขียนจดหมายเพิ่มเติมให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าการเขียนจดหมายนะคะลูกเขียนอย่างไรนั่นเองนะคะมาดูข้อที่4ข้อที่4ต่อเนื่องจากเมื่อวานจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประโยคนะคะลูกโดยโจทย์บอกว่าให้นักเรียนวาดภาพที่นักเรียนสนใจไม่ว่าจะเป็นชายทะเลน้ำตกภูเขาป่าไม้ทุ่งนาหรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะลูกตัวอย่างคุณครูได้วาดเอาไว้นะคะลูกให้เด็กๆได้ดูเป็นตัวอย่างไม่ต้องระบายสีก็ได้โอเคไหมคะหลังจากนั้นโจทย์ถามว่าแล้วให้นักเรียนเขียนประโยคบรรยายภาพเมื่อวานนี้เราเรียนโครงสร้างของประโยคหรือส่วนประกอบของประโยคมาแล้วประโยคประกอบไปด้วยภาคประธานกับภาคแสดงรูปแบบของประโยคจะมีประโยค2ส่วนและประโยค3ส่วนใช่ไหมคะลูกอาจจะมีประธานกริยาหรือประธานเป็นหน้าที่เท่าไหร่คะกรรมก็ได้ค่ะลูกหน้า95ค่ะลูก95นะคะตัวอย่างสมมติคุณครูวาดภาพท้องทะเลฉันไปเที่ยวทะเลฉันเป็นประธานใช่ไหมคะลูกไปหรือไปเที่ยวเป็นกริยาใช่ไหมคะทะเลเป็นกรรมฉันไปเที่ยวน้ำตกอาจจะมีประธานกริยากรรมให้นักเรียนแต่งประโยคหรือบรรยายประโยคจากภาพที่นักเรียนวาดนั่นเองโอเคไหมคะฉันเห็นภูเขาและทุ่งหญ้า
ฉันเก็บผลไม้ใส่ตะกร้าชาวนาเป็นประธานชาวนาปลูกข้าวปลูกเป็นกริยาข้าวเป็นกรรมแบบนี้เป็นต้นก็ได้นะคะลูกฉันเห็นนกฉันเป็นประธานเห็นเป็นกริยานกเป็นกรรมแบบนี้ก็ได้โอเคไหมคะลูกเพื่อเป็นการบอกกล่าวเรื่องราวหรือบอกเล่าเรื่องราวจากการเขียนประโยคจากภาพที่นักเรียนบรรยายมาจากภาพที่นักเรียนวาดเอาไว้โอเคไหมคะลูกไม่ต้องระบายสีเพื่อความสะดวกและรวดเร็วโอเคไหมคะต่อไปมาดูเนื้อหาที่เราเรียนรู้กันในวันนี้นะคะลูกเป็นการเขียนจดหมายการเขียนจดหมายเด็กๆคัดลอกหน้านี้ของคุณครูได้เลยค่ะลูกคัดลอกหน้านี้เลยนะคะลูกเพราะปกติแล้วคุณครูจะให้เด็กๆนะคะลูกทำเป็นการบ้านโดยเขียนชื่อที่อยู่ของตัวเองมาล่วงหน้าแต่เราไม่ได้อยู่ในห้องเรียนนะคะลูกเราจะเขียนตามที่คุณครูแชร์เพื่อเป็นตัวอย่างวิธีการเขียนจดหมายนะคะลูกโดยการจ่าหน้าซองเด็กๆเขียนผู้ส่งเด็กหญิงพอเพียงใจพักดีเขียนตามคุณครูได้เลยนะคะลูกและหน้าถัดไปเขียนชื่อตัวเองไปแล้วได้ค่ะลูกเขียนชื่อตัวเองก็ได้ค่ะลูกเขียนชื่อตัวเองก็ได้ค่ะเขียนชื่อตัวเองนะคะลูกการบ้านเหรอคะอันนี้ไม่ใช่การบ้านค่ะลูกเขียนในชั่วโมงเรียนเลยและหน้าถัดไปค่อยจะเป็นการบ้านนะคะลูกหน้าถัดไปให้ส่งเหรอคะคุณครูโจทย์บอกว่าให้นักเรียนเขียนชื่อเขียนจดหมายถึงเพื่อนสนิทของเราเล่าประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นเมื่อสักครู่นี้เรามีตัวอย่างเกี่ยวกับการเขียนจดหมายมาแล้วคุณครูครับให้ส่งอันนี้ไหมอันนี้ไม่ต้องส่งค่ะลูกอันนี้ไม่ต้องส่งนะคะไม่ต้องส่งนะคะลูกให้เขียนตัวอย่างตามที่การบ้านใช่ไหมคะในขณะนี้ผู้ส่งอาจจะเป็นชื่อเราก็ได้ค่ะลูกเป็นชื่อเราเป็นที่อยู่ของเราเลยผู้รับของเราไม่ได้เจอเพื่อนๆนะคะลูกไม่ได้เจอเพื่อนๆผู้รับผู้ส่งอาจจะใส่ชื่อตนเองสมมุติครูฟางชื่อพอเพียงครูฟางก็เขียนพอเพียงใจพักดีที่อยู่ของครูฟาง55/5ผู้รับใส่เหมือนกันเลยก็ได้เด็กหญิงฟ้าใสแสนสวยโอเคไหมคะค่ะลูกคุณครูครับให้ส่งแต่กันอันนี้ให้ทำไปพร้อมกันเลยนะคะลูกทำไปพร้อมกันเลยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในโรงเรียนส่วนมากเวลาที่เราทำการบ้านเหรอคะลูกไม่ได้ทำเป็นการบ้านลูกทำในชั่วโมงเรียนเลยนะคะลูกเขียนแค่ผู้ส่งกับผู้รับทำไมถึงอีกหน้าหนึ่งเหรอคะอะไรนะคะหน้าที่เป็นการบ้านที่ส่งใช่ไหมหน้าที่เป็นการบ้านหน้าถัดไปนะคะลูกคุณครูจะให้เด็กๆปริ้นและติดทับหน้าถัดไปได้เลยคือหน้า96นะคะลูกไม่ต้องเขียนก็ได้โอเคไหมคะคุณครูมีตัวอย่างให้ต้องส่งนะครับ เขียนจดหมายถึงเพื่อนหน้าถัดไปก็ให้เด็กๆส่งนะคะลูกโอเคไหมคะแล้วก็หน้าคัดลายมือที่เป็นการบ้านโอเคไหมครับลูกชื่อผู้รับเราจะส่งถึงฟ้าใสแสนสวยเหมือนกันทุกคนเลยนะคะลูกทุกคนในห้องเรียน4/4ชื่อผู้ส่งนะคะลูกใครที่ไม่เอาชื่อตนเองก็ใส่ชื่อตามคุณครูได้เลยใครที่ใส่ชื่อตนเองแล้วก็ไม่เป็นไรใส่ชื่อตนเองก็ได้เพราะตนเองเป็นผู้ส่งโอเคไหมคะผู้รับเราจะส่งถึงฟ้าใสแสนสวยทุกคนเลยโอเคไหมคะลูกเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในห้องเรียนเราไม่มีชื่อที่อยู่ของเพื่อนๆปกติแล้วคุณครูจะให้เด็กๆทำในห้องเรียนและจะให้เด็กๆเขียนชื่อที่อยู่ของตนเองมาในกระดาษเศษเอาไว้ก่อนและจะให้เพื่อนๆเนี่ยเดินจะส่งถึงใครก็ไปเดินขอที่อยู่กับเพื่อนๆแต่ในขณะนี้เราเป็นขออนุญาตครับคือฟุกตรงผู้ส่งฟุกเอาชื่อตัวเองแต่ว่าที่อยู่เอาที่อยู่ครูฟังได้ไหมได้ครับได้ครับลูกจะได้ดูเป็นแนวทางว่าเขียนอย่างไรนะคะลูกชื่อผู้รับเราจะใส่เหมือนกันเลยโอเคนะคะลูกจะได้ดูเป็นแนวทางวิธีการเขียนและวิธีการจับหน้าซองว่าเขียนอย่างไรนะคะเขียนเหมือนกันได้เลยนะคะลูกเขียนเหมือนกันได้เลยนะคะเพราะว่าวิธีการเขียนจดหมายลาป่วยเด็กๆเคยเขียนมาในชั้นประถมศึกษาปีที่3มาแล้วใช่ไหมคะลูกคุณครูเคยให้เขียนมาแล้วแต่ในเนื้อหานี้เราเรียนออนไลน์อาจจะเพื่อความสะดวกมากชัดเจนมากยิ่งขึ้นคุณครูจะให้เด็กๆนะคะลูกปริ้นและติดลงในทักษะภาษาของเด็กๆได้เลยโอเคไหมคะมาดูหน้าถัดไปค่ะลูกหน้าถัดไปนะคะหน้าถัดไปหน้านี้เด็กๆปริ้นและติดทับหน้าที่96ได้เลยนะคะลูกเห็นไหมคะลูกที่อยู่ของคุณครูเมื่อสักครู่นี้คุณครูอยู่บ้านเลขที่55/5คุณครูชื่อพอเพียงคุณครูก็จะเขียนที่อยู่ของตนเองเพราะว่าเป็นคนเขียนถึงเพื่อน
55/5 ตำบลตลาดหนูไม่ต้องเขียนหนูรอปริ้นและติดลงในทักษะได้เลยโอเคไหมคะลูกเพื่อเป็นตัวอย่างวิธีการเขียนจดหมายส่วนตัว อันนี้ลงเป็น โอ ใน เคไหมคะลูก เชียลได้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวคุณครูโพสต์ใน LINE Official ให้โอเคไหมคะลูกเพราะฉะนั้นภาระงานของเด็กๆ 4/4 คือปริ้นหน้านี้และติดลงในทักษะภาษาได้เลยโอเคไหมคะลูกโอเคไหมคะหน้านี้เขียนเองก็ได้ค่ะลูกเพราะเป็นแค่ชื่อที่อยู่โอเคไหมคะลูกหน้านี้เราเขียนเองเราปริ้นแค่หน้านี้เพียงหน้าเดียวโอเคไหมคะลูกหลังจากนั้นวิธีการเขียนเว้น1 บรรทัดกึ่งกลางหน้ากระดาษเขียนวันที่เราเขียน1 พฤศจิกายนคุณครูเขียนเป็นตัวอย่างเมื่อวานนี้2564เวลาเขียนเดือนไม่ต้องเขียนอักษรย่อให้ใช้เดือนเต็มเลยเว้น1 บรรทัดเวลาเขียนจดหมายถึงเพื่อนถึงฟ้าใสเพื่อนรักเมื่อกี้เราส่งถึงฟ้าใสใช่ไหมคะลูกเราก็จะเขียนถึงฟ้าใสเพื่อนรักเว้น1 บรรทัดเวลาเขียนทุกครั้งควรมีการเขียนย่อหน้าฟ้าใสเพื่อนรักเรียนออนไลน์เป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมตั้งแต่เปิดเทอมเนี่ยเราไม่ได้เจอกันเลยนะคะลูกเราได้ข่าวว่าเธอไปอยู่ต่างจังหวัดกับครอบครัวเป็นอย่างไรบ้างสนุกสนานไหมเปิดเทอมหน้าเทอม2เราคงได้เจ ครู อ ครั กับ น อันนี้ให้ปริ้นติดเลยใช่ไห อั ม นนี้ให้ ครับ ปริ้นติดได้เลยครับลูกอันนี้ให้ปริ้นติดเพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นแนวทางโอเคไหมครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้หนูปริ้นติดได้เลยนะคะลูกเป็นตัวอย่างวิธีการเขียนจดหมายถึงเพื่อนว่าเขียนอย่างไรโอเคไหมคะฉันอยู่บ้านเหงามากเลยนะคะลูกไม่มีเพื่อนชวนวิ่งเล่นไม่มีเพื่อนคอยชวนออกกำลังกายทำการบ้านวันไหนว่างจากการเรียนฉันก็จะช่วยคุณแม่ทำขนมสัปดาห์หน้าจะถึงงานวันเกิดของฉันอยากจะชวนเธอมาทำเค้กที่บ้านอย่าลืมมาให้ได้นะชวนเขียนจดหมายชวนฟ้าใสมางานวันเกิดนะคะลูกสุดท้ายนี้หากเธอได้รับจดหมายช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะฉันหวังว่าฉันหวังว่าสัปดาห์หน้าเธอจะมางานวันเกิดฉันให้ได้นะเรามาทำเค้กอย่างสนุกสนานด้วยกันหลังจากนั้นกึ่งกลางหน้ากระดาษเว้น1 บรรทัดเลข1กับคำว่ารักและคิดถึงเห็นไหมคะลูกวันที่กับคำลงท้ายจะตรงกันเลยเห็นไหมคะรักและคิดถึงจะเป็นคำลงท้ายพอเพียงใจพักดีพอเพียงเป็นคนเขียนเป็นคนส่งถึงฟ้าใสก็เขียนระบุชื่อผู้เขียนให้เรียบร้อยอันนี้คือตัวอย่างการเขียนจดหมายส่วนตัวหรือการเขียนจดหมายถึงเพื่อนโอเคไหมคะลูกหน้านี้เด็กๆไม่ต้องเขียนปริ้นและติดลงในทักษะภาษาได้เลยโอเคไหมคะส่วนการบ้านของเด็กๆจะอยู่ที่หน้านี้ค่ะลูกให้เด็กๆนะคะลูกไปสืบค้นบทการร้องจำจี้ว่าเขาร้องการละเล่นพื้นบ้านของเด็กไทยเนี่ยร้องอย่างไรวิธีการเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดโอเคไหมคะลูกเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดเพราะฉะนั้นการบ้านของเด็กๆจะมีอยู่คัดลายมือคือหน้าที่1คัดลายมือ2การบ้านของเด็กๆคือปริ้นการเขียนจดหมายส่วนตัวติดลงในสมุดโอเคไหมคะใครที่ไม่เข้าใจเนื้อหาไหนเพิ่มเติมมีไหมคะลูกมีไหมคะใครที่ไม่เข้าใจการบ้านหรือภาระงานในชั่วโมงนี้มีไหมคะลูก1ปริ้นตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงเพื่อนติดลงในทักษะภาษาของเราได้เลยโอเคไหมคะ2การบ้านของเด็กๆนะคะลูกสืบค้นเพลงการร้องเล่นจำจี้มะเขือเปราะนะคะลูกและเขียนคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดให้เรียบร้อยนะคะลูกร้องเล่นบางคนอาจจะไม่เคยร้องนะคะลูกเด็กๆสามารถสืบค้นจากในสื่ออินเทอร์เน็ตได้ว่าเขามีวิธีการร้องเล่นการละเล่นจำจี้ว่าอย่างไรบ้างนะคะลูกเด็กๆก็นำมาเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะลูกอาจจะมีในภาษาพาทีของเด็กๆด้วยนะคะลูกจะมีการร้องเล่นจำจี้อยู่ในภาษาพาทีด้วยท้ายบทของบทที่9โอเคไหมคะลูกให้เด็กๆได้เขียนครึ่งบรรทัดโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นการบ้านมีอยู่1หน้าเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดและหน้านี้ปริ้นและติดได้เลยค่ะลูกไม่ต้องติดเต็มก็ได้ใครที่ปริ้นมาแผ่นเล็กเด็กๆก็ติดแผ่นเล็กใครปริ้นมาแผ่นใหญ่ก็ติดทับได้เลยโอเคไหมคะและหน้านี้เติมในชั่วโมงให้เรียบร้อยได้เลยใครที่ยังไม่เติมในชั่วโมงก็ไปเพิ่มเติมเป็นการบ้านได้หน้านี้เราเขียนลงไปเลยเราไม่ต้องปริ้นติดโอเคไหมคะลูกการจ่าหน้าซองเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะลูกเรามีเนื้อหาอยู่ที่หน้า95 96และ97
96 ปริ้นติดในสมุด 97 สืบค้นเพิ่มเติมเกี่ยวกับการหัดร้องเล่นการเล่นจ้ำจี้มะเขือเปราะแล้วก็เติมตัวบรรจงครึ่งบรรทัดโอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็มีความรู้เกี่ยวกับอธิบายเพิ่ม เติมความรู้เกี่ยวกับการเขียนจดหมายมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้เดี๋ยวขออนุญาตเช็คชื่อสักครู่นะคะ